สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ BMW M2 รหัส G87 นะครับตอนแรกคันนี้ได้ใส่ชุดแต่ง ADRO แบบลิ้นต่อรอบคันไปแล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตครับเป็นกันชนหน้าของ ADRO นะครับซึ่งคันนี้น่าจะเป็นคันแรกเลยในเมืองไทยนะครับแล้วก็มีการอัปเกรดเบรกครับเป็นเซรามิกแท้ของ BMW นะครับตรงรุ่นเลยหน้าและหลังนะครับเป็นหน้าขนาด6พอร์ตแล้วก็ตัวล้อนะครับได้เลือกเป็น BBS LM นะครับที่เป็นล้อฟอร์ส2ชิ้นนะครับขนาดหน้า20ขนาดล้อหน้า20ล้อหลัง21นะครับเป็นสีพิเศษรุ่นครบรอบ30ปี Anniversary นะครับคันนี้ก่อนหน้านี้มีการติดตั้งท่อคาร์บอวิกไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็โหลดด้วย KW H.A.S ที่เป็นสปริงแบบปรับสูงต่ำได้นะครับส่วนไฟหน้าเลือกของ Motorsport Plus นะครับเป็นไฟ LED Daylight Daytime Running Light นะครับซึ่งจะเป็นแบบสีเหลืองเหมือนกับตัว Motorsport เลยครับผม